สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอนี้นะคะวันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วย2คำถามแรกคือ You are beautiful ภาษาไทยคืออะไรคะคุณเป็นสวยเฮ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่ผิดคำถามที่2คือ I'm not a doctorภาษาไทยคืออะไรคะฉันไม่เป็นหมอเฮ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นี่คือสิ่งที่คนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่ชอบใช้ผิดตลอดไม่ว่าจะเป็น beginner intermediate หรือ advanced ก่อนอื่นเรามาดูกันนะคะว่าทำไมประโยคคุณเป็นสวยผิดประโยคที่ถูกต้องคือคุณสวยหรือว่า you beautiful เหตุผลก็คือคนไทยไม่ใช้คำว่าเป็นหน้า adjective คนไทยใช้คำว่าเป็นหน้าคำนามเท่านั้นคนส่วนมากน่าจะรู้จักคำว่าเป็นซึ่งภาษาอังกฤษคือ verb to be is am are ในภาษาอังกฤษใช้ประโยคว่า you are beautiful มี is am are มี are ใช่ไหมคะแต่ว่าในภาษาไทยใช้คำว่า is am are หรือว่าคำว่าเป็นแค่ก่อนหน้าคำนามเท่านั้นเพราะฉะนั้นประโยคคุณเป็นหมอ you are a doctor ถูกต้องเพราะว่าคำว่าหมอคือคำนามแต่ว่าประโยค you are rich ไม่ใช้ is am are ไม่ใช้เป็นประโยคที่ถูกต้องคือคุณรวยไม่ใช่คุณเป็นรวยเพราะว่ารวยคือ adjective หรือว่าจะเปลี่ยนคำว่ารวยเป็นคำนามก็ได้นะคะคนรวย a rich person คุณเป็นคนรวย you are a rich person เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ it is expensive มันแพง I am poor ฉันจน he is old เขาแก่ my mom is glad แม่ฉันดีใจ I am tired ฉันเหนื่อย I am not skinny ฉันไม่ผอมตอนนี้เรามาดูกันว่าทำไมประโยคคุณไม่เป็นหมอผิดประโยคที่ถูกต้องคือคุณไม่ใช่หมอภาษาไทยคำตรงข้ามของคำว่าเป็นคือไม่ใช่ is not am not are not คือไม่ใช่ห้ามพูดว่าไม่เป็นเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ you are not a police คุณไม่ใช่ตำรวจ 1 plus 1 is not 3 1 บวก 1 ไม่ใช่3 he is not my brother เขาไม่ใช่พี่ชายฉัน I am not short เตี้ยคือ short ฉันไม่เตี้ยประโยคนี้เป็นประโยคหลอกๆนิดนึงนะคะเพราะว่าคำว่าเตี้ยไม่ใช่คำนามคำว่าเตี้ยคือ adjective เพราะฉะนั้นเราไม่ใช้ is am are เราไม่ใช้คำว่าเป็นไม่ใช้คำว่าไม่ใช่ทุกคนคะ Grace มีหนังสือนะคะ The 60 Most Common Verbs in Thai ในนั้นก็จะมีประโยคตัวอย่างแล้วก็คลิปเสียงตัวอย่างเกี่ยวกับคำว่าเป็นเ
กี่ยวกับคำว่าไม่ใช่แล้วก็อีกหลายๆคำที่สำคัญในภาษาไทยแล้วก็ใน Patreon Grace จะมีวิดีโอแบบฝึกหัดเพิ่มเติมสำหรับคำนี้ที่เราเพิ่งเรียนกัน Grace จะเขียนลิงก์ไว้ใน description ข้างล่างนะคะลองเข้ามาดูนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ